สิให้เห็นเงาโถโอเควันนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถไม่ใช่เราอยู่ที่คุราชิกิลานจอดรถของ MT ค่ะเราจะไปดูโรงงานกันนะวันนี้อากาศดีนะ4 องศาเริ่มต่อคิวลงทะเบียนแล้วค่ะต่อคิวลงทะเบียนแล้วค่ะปีที่แล้วตากล้องน่าจะถ่ายแหละแต่เราไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เป็นสินค้าแรกๆค่ะที่เคยเล่าให้ฟังเคยเล่าหรือเปล่าอันนี้คือเตาดักหนูค่ะเป็นสินค้าแรกที่คาโมอิทำเลยนี่นะเครื่องมันก็จะหน้าตาดีสิ่งที่เจอนะไปงานที่ไหนก็จะมีตุ๊กตุ๊กこれも乗っていただいていいですよใช่เขาบอกว่าขึ้นได้นะถ่ายรูปได้อันนี้ตากล้องไม่ค่อยเป็นตากล้องเราเป็นตากล้องเองแต่จริงตากล้องก็เอากล้องซื้อมานะคะงงไหมไม่งงเลยเนาะอันนี้น่าจะเป็นคาซ่าต่างๆมากมายหมายถึงว่าเขาใช้คาซ่าแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่งห้องอันนี้มีสินค้าของ MTF แล้ววางอยู่ด้วยนี่ก็สินค้า MTF เรามาขายที่นี่ด้วยอันนี้เป็นสินค้าใหม่ค่ะ MT Remix Sheet เดี๋ยวเราจะเอาไปลงแล้วก็มี MT คาซ่าชีสนี่ก็ประมาณนี้นะเนี่ยค่ะแล้วอันนี้ค่ะอันนี้ออกใหม่เลยสินค้าใหม่เนาะสินค้าใหม่สุดเลยค่ะปีนี้ก็คือกระเป๋าอยากจะไปสัมผัสหรือก็มีอันนี้ด้วยอันนี้เราไม่ต้อง DIY หนังสติ๊กแล้วค่ะเรามีที่รัดแล้วค่ะโอ้ยจะทำทุกอย่างไม่ได้นะคะน่ารักด้วยค่ะนอกจากวัด MT แล้วค่ะเนี่ยค่ะตากล้องบอกว่าเป็น wristband ใช่ไหม wristband ใส่ข้อมือได้ด้วยคือ MT จะขายทุกอย่างไม่ได้นะแล้วอันนี้ก็คาซ่าต่างๆมากมายโอ้ยอันนี้น่ารักนี่ค่ะแล้วก็มีห้องที่ตกแต่งด้วยคาซ่าต่างๆมากมายอันนี้ก็เป็นไอเดียนะทุกคนเอาไปทำได้นี่โต๊ะน่ารักจะเดินต่อมาคราวนี้ก็เป็นตะกี้ผ่านคาซ่ามาแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ขายสินค้า
ดูนะอุ๊ยมีอันนี้ก็โชว์อยู่เป็นตาปั๊มประจำงานเอ็นพีนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตากล้องจะกดแล้วจะได้สวยงามไหมโชว์สินี่ค่ะปีนี้เป็นอย่างนี้นะนี่ก็จะเป็นพวกห้องนะคะเขาต้องมีปีนี้เขาให้เอา NT Art Tape มาลองแปะศิลปะแต่ว่าเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำดีไหมเพราะว่าทุกคนเคยเห็นเรารีวิว Art Tape แล้วเราศิลปะเราเก่งมากจริงตู้นั้นมีอันนี้ค่ะคืออันนี้นะอันนี้ตะกี้เขาบอกว่าเรียกว่าอะไรที่มันจะเป็นของเทปอะค่ะแล้วคนที่มาทัวร์แฟคทอรี่อะค่ะเขาก็จะให้เป็นของที่ระลึกให้เลือกได้คนละ1 ชิ้นนี่อันนี้ค่ะก็จะมีลายเดี๋ยวต้องคอยหามันจะต้องมีลายเด็ดๆตากล้องกำลังหาอยู่อุ้ยนี่แหละเราเจอแล้วก็จะมาเรียนกันนะ
สิ่งที่ Amazing มากคือทิชชู่ค่ะทิชชู่ลายสไตล์ค่ะทุกคน